สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะเตือนพายุโซนร้อนชบากรมอุตุเตือนพายุโซนร้อนชบา30มิถุนายนนางสาวชมภารีอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาลงนามออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพายุโซนร้อนบริเวณทะเลจีนใต้มีผลกระทบจนถึงวันที่2กรกฎาคม65ฉบับที่5ลงวันที่30มิถุนายน2565ความว่าเมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้พายุโซนร้อนชบามีศูนย์กลางอยู่ที่ลัติจูด 16.5 องศาเหนือลองจิจูด 115.2 องศาตะวันออกความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้เคลื่อนที่ไปทางทิศเหนือค่อนข้างตะวันออกเล็กน้อยอย่างช้าๆคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ 2-3 กรกฎาคม 65โดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยอันหนึ่งในช่วงวันที่ 30 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคม 65ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่6กรกฎาคม65ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ